ผู้คนใช้อาหารที่ไม่เหมาะสมกับแมวแก่กาซิกอย่างไรก็ตามกาซิกไม่ใช่สัตว์ตัวแรกที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาอย่างโปแลนด์เมื่อ2 ปีก่อนสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์แห่งเมืองกายัสได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับเรตติ้งสูงบน Google เช่นกัน Yet, despite her attentiveness, there are concerns Gacek is starting to look quite chunky as passers-by disregard the sign above his house, imploring people not to feed him. The fact that he suddenly became so famous